ไปนี่ต้องทำไมมันได้เอาโมดเว้นมันกำกับมันน้อยแบนะกำกับมันน้อยแบตัวตายมันฉลาดมาอยู่ทำแล้วคนสัวๆมาเรียนอ่านใจมีน้ำใจใจไปลองแรกสารก็แรงแห้งที่หนาวนั่นแหละ